mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright. สัตว์ฉลามค่ะของพูดดังๆอีกเลยสัตว์ฉลามเรามาดำน้ำที่แสมสารวันที่2แล้ววันที่2ตรงนี้ใกล้กรุงเทพมากเลย แค่ขับรถมาชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้วนะคะโอเคเมื่อวานเราเจออะไรแทน เจออะไรหรอ เจออะไรเมื่อวานเราเจออะไรที่มีคนในเรือเจอที่เราไม่ได้เจอ โอ้โลนันเหรอโลนันเหรอ วันนี้เราจะ ไฮ เจ ไล อ ท์ของทริป